Let's go, baby! It's League of Legends! Game 2 of Worlds! Rock and roll! It's time for some gaming, my เอาทำไมมันแข่งที่ห้องนะ Finally, มัน we ติด get โพซิทีฟ evil จริงๆเหรอ geniuses and Fnatic going head to head. The draft has begun. เอ้ยมาแล้วเว้ย Boy, finally, we'll see how this game goes. We got Goldberg here to represent. ไอ้เหี้ยข้าวที่ปลูกไว้มันเก็บเกี่ยวได้ยังไงเดี๋ยว Who's going to take the first game in the rivalry? Alrighty, Goldberg, what are we expecting to see out of the เงียบเลย draft here? แบนเฮคาริมแบนอากาลีเหรอวิเชียแบนมาแปลกว่ะมาฉีกจากคู่แรกเลย Different expectations as to what Humanoid was going to perform on. He looked really good on the Silas. Yeah. Silas is still okay, but might not be the same kind of priority you แบนคาลิสตาแบนยูมิ แบนออนไม่แบนไซรัส ฟนาติกรับบท RNG MSI อ๋อรออัพเซตเหรอ อ๋ออัพเซตบินมาจากสามบินเกือบไม่ทันอย่างงี้ปะอ๋อเขารอให้อัพเซตมาแข่งให้ทันเขายื้อให้เหรออ๋อลงจากสนามบินแล้วมันน่าจะไอ้นี่แน่เลยกว่านะลงจากสนามบินแล้วต้องตรวจโควิดกูว่าเดี๋ยวจบวันนี้นักพากย์แม่งไม่เก็บตังค์ที่อัพเซตมึงใช้กูซะคุ้มเลยเพื่อน เฮียโตวิเคราะห์ด้วยแบนเซจูนี่อีกแล้ว เซจูนดูอันนี้มันดูแบบแม่งไปทุกที่จริง มันไม่มีใครเอาลงเลยด้วยฮะหยิบเคลลินเหรอ กำลังจะแข่งด้วยนี่คือผมไม่ได้ดูแข่งนะจะมีแค่ลิ้นโผล่ได้แข่งนะ แต่ว่าในสคริมอ่ะในการซ้อมแข่งของทีมอ่ะมีเคลลินโผล่เยอะสคริมของเวิลด์นะแล้วก็ในแชมเปี้ยนคิวเคลลินเล่นกันเยอะวันเดอร์ กูคิดว่าทำไมถึงต้องเป็นเคทลินครับ ระยะไกลไงเฮียยากอะไรอ่ะ แค่นั้นเลยเหรอ แค่นั้นแหละแม่งระยะไกลข้อดีของเคลลินโอ้เคลลินลัก อะไรนะ650อุ้ย650ลักโอ้ my god อะไรเนี่ย เคลลินลักมันคอมโบเบิร์ดระยะไกลเว้ยมันเป็นคู่ล่างที่ดันเลนเก่งมากแล้วก็มันสามารถคอมโบซีได้แบบล็อกเสร็จปุ๊บวางแท็บใส่แต่ว่าฟานาติกแม่งพลิกหน้าสนใจเว้ยแม่งหยิบวิกเตอร์ด้วยตอนแข่งรอบชิง G2 มันก็ไอทีมโลกก็หยิบเคทลินก็ชนะเหมือนกันแต่ว่าวิกเตอร์นะมีหยิบวิกเตอร์ด้วยน่าสนใจมากเลยแล้วก็มีเกรฟเกมที่แล้วก็มาเกรฟน่าจะติดเมตาเวิลด์ปีนี้เกรฟกอร์ดิงเกอร์แบนคาม่ามิดเลนไม่แบนคาม่าซัพพอร์ตแบนนอติลุสแบนซับ2ตัวแต่ว่าซับฟานาติกไม่ใช่เฮลิแซงนะอันนี้น่ากังวลอยู่แบนลีซิน what ทำไมแบนลีซินน่ะลีซินมันไม่เมตานี่แค่แบนอะไรตลกเลยวะเวียโก้โอ้แปลกเวียโก้มาหลุดเมตาไปนานมากเลยนะเวียโก้อะไอ้หน้าจูฮานแม่งลอยมาเลยเวียโก้เนี่ยฟอร์จูนหยิบตามตำแหน่งเลยเหรอฟานาติกตัวช่ำหรือเปล่าอินสปายมันชอบเล่นจาวานโดนแบนฟอร์จูนคู่อะไรอัพเซตฟอร์จูนคู่อะไรฟอร์จูนเลียวน่า yes นั่นแหละไอ้เหี้ยหยิบเอามูนะสว่างจัดเลยเอามูอ่ะมันมานิดนึงเหรอลีซินมีมันบัฟมาใช่มันบัฟมาแต่ว่ามันไม่น่าจะเยอะเพียงพอให้ลีซินติดเมตานะเมตาเพย์อินเช่าไปเปลี่ยนเมนอีเวนต์ใช่เพราะว่าตัวละครในเพย์อินที่เล่นแล้วชนะทีมจากลีกเล็กอ่ะมันไม่เหมือนกับตัวละครที่จะเอาไปเล่นเพื่อชนะในลีก
ลีกใหญ่เมตาในเพลย์อินมันเลยไม่เหมือนเมนอีเวนต์และทีมใหญ่ในเมนอีเวนต์อ่ะเขาเห็นเพลย์อินมาก่อนแล้วเขาไปหาแผนเคาน์เตอร์เมตาเพลย์อินมาไอ้เหี้ยอิมแพคจับเคอีกแล้วอิมแพคนะเว้ยแม่งเล่นจระเข้เนี่ยตั้งแต่ตอนตัวแม่งออกจนทุกวันนี้แม่งก็ยังใช้จระเข้แข่งอยู่มึงว่ามันเบื่อปะวะ You have to play well because if you ever start falling behind, it'll be tough. เดี๋ยวว่าเลย impact ในหัว Exactly. กู So มันก็ with มี the แต่เคนเน่นเหมือนกั compositions น finished now, I want to ask both you guys. Goldberg, I'm going to start with you and with Fnatic. Impact ในหัวกู How do you want to see them play this? You feel good? มันก็เล่นเคนเนนบ่อยแต่หมายถึงว่ามันก็เล่นไอ้เลเน็กมา เล่นอยู่สองตัว มันเล่นเลเน็กมานานมากแล้วอะทุกวันนี้แม่งก็ยังเล่นอยู่แล้วเลเน็กแม่งก็ไม่เคยเปลี่ยนเซตสกิลเลยแม่งก็เซตสกิลเดิมอะ and still seeing how he can play around ground spacing and กู have ล่า so มัน much ก็ to คง play ไม่ได้ for. ไม่ได้ขนาด And the นั้นหร only อก thing กูว่า I'm worried about is the fact that กูว่าลีโอน่าอาจจะแทงยับเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่า For me, ซับมันเล่นดีอะ as a North American fan, I saw how crazy the early games were for Fnatic. I was terrified of upsets laning phase going up against our substitute. But the fact ฟอร์จูนมันเก่งคือไอ้เชี่ยกูบอกเลยนะฟอร์จูนมันเก่งมานานเลยเว้ยมันไม่เคยกากเลยฟอร์จูนมันไม่เคยโดนเนิร์ฟดาเมจเลยอะมันแค่เป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยมองมันเว้ยมันใช้ยากเพราะว่ามันไม่มี mobility ไงมันใช้ยากเพราะว่าตัวมันหนีไม่ได้ในระดับแข่งฟอร์จูนกดอันติยากอะเกมเมื่อ คือ กี้ เพื่อนต้องแบบว่าเซตให้กดติได้ครับ เกมเมื่อกี้ฟอร์จูนก็เกิดชิบหายเลยไม่ได้ยิง But when EG's drafting a Viego, Viego, you can't just let him fall behind either. มันมี Yeah, ตา well, ม I'm มา curious to see that Viego. Obviously, that's a huge callback to a comfort champion for Inspired. Like, เซกอเบื่อแล้วคนหนึ่ง no one's gonna forget. อันนั้นเขาเล่นเคมาเป็นพันเกมอะเล่นเคไปแข่ง It's against Razork as well. So, you know, historically between these two guys, Got a mental edge. คือพอจูนมันสามารถจะเล่นสปอร์ตได้ปะกูไม่เคยเห็นเลย ได้มันเปลี่ยนตามสถานการณ์เลยฟอร์จูนอะ พอจูนซื้อรองซอสชิ้นแรกด้วย มันเอาไม้นี่มันออกลองซอสเพื่อเอายา3 ขวดเว้ย อ๋อ เพราะว่ามันจะโดนลักตอดไง แล้วทำไมเขาถึงไม่ออกเป็นโดรันชิวอะ โดรันชิวรีเลือดในระยะยาว แต่ว่าดาเมจของเคลลินกับลักมันออกมาเป็นชุดๆมันต้องการฮิวสั้นๆโดรันชิวจะเก่งกับดาเมจที่มันสะกิดมึงอะมันสะกิดนิดนึงอย่างเงี้ยไปลองอ่านสแตทอะโดรันชิวมันรีเลือดให้หลังจากโดนดาเมจคือถ้าโดนดาเมจครั้งหนึ่งรีเลือดให้5 วิโดนดาเมจครั้งหนึ่งรีเลือดให้5 วิแต่ถ้าโดนชุดเดียวตุ้มมันรีเลือด5 วิเหมือนเดิมไม่คุ้ม เหมือนไอ้แบบเมทอนโคนยูเมทอนโคนจริงนะไอเดิมมันสกิปทีละ1 แต่มันไม่ได้ออกยานะมันออกโดรานลิงมานะอยากเห็นทีโม่ในแข่งนะครับ โอ้ ดูไปดูไปเจอเส้นเล่นตอนอะไรวะนานละมันเคยหยิบมาเพราะว่าตัวเองเข้ารอบแล้วก็เลยหยิบไปเกมหนึ่ง อ๋อยังไง ทีโม่ในแข่งนี้นะอันเนี้ยน่าจะเป็นสเตจเดียวที่มีโอกาสได้ไอเพย์อินนะ สเตจอื่นไม่เห็นหรอก They're just gonna suck. You're not gonna have much access to the wave. You're trying to come up. ในแชมเปี้ยนคิวเขาเคาน์เตอร์เอางี้ในสคริมอะในการซ้อมแข่งวิเฮียเฮ้ยแม่งซีนแม่งโคตรเท่อะเย้กูลืมเปิดเวลาด้วยยังไม่มีใครเตือนกูเลยเปิดเวลากัน ไอ้ซันเปิดเวลายัง ขอบคุณเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนได้อยู่แล้ว Giving a lot of respect to Razork's early games where he was incredible in the LEC, finding these unique angles to find kills, and Bali can become a bit of a black hole with Caitlyn left lanes where one team หยิบไซรัสมามันไซรัสมันเข้าได้กับทุกคอมเจอใครก็สบายเทรดกับใครก็ได้ that causes both junglers to pass top to bot to me มันมีประโยชน์มากแล้วมันก็เป็นตัวต้นเกมที่เก่งมากโอเคกดเวลาละ อันนี้คือไม่ได้ถามแบบเพื่อชงให้ทันพูดนะคือไม่รู้จริงๆเนี่ย กูไซรัสมันเจอใครมันก็สบายไปหมดอ่ะตัวมันโกงไม่รู้จะหยิบอะไรหยิบไซรัส เดี๋ยวเอาไปใช้บ้าง มันจะเห็นไซรัสแบบพลิกแบนทุกเกม But honestly, not a whole lot going on here early. Both junglers opting for the full clear. Yeah, and, you know, it's just gonna continue like that. Game plan for EG, just keep your butt in the when they crash this wave, they know they can secure the crab on the bottom. กูให้ฟนาติกดูดีกว่า
ดาเมจฟานาติกเยอะมากเลยเหลือๆแต่ว่า EG อ่ะ EG มันเล่นยากว่ามันต้องเล่นเป็นแบบแผนมากเลย EG เขามีเคสลิน พี่อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้คืออวยส่วนตัว เฮ้ยแต่อันติเคสลินใหม่แรงมากนะเว้ย pushing bot lane, you have your Diego go down there, not actually to make a play happen. He just มันก็ไม่ได้ใหม่ปะมันก็แบบแค่คิดวิธีคำนวณดาเมจใหม่คือมันใช้คีย์ด้วยแล้วมันดูแรงขึ้น ที่ช้าคือเทสระบบไอ้สับ3จอไอ้ที่มันทำมาเท่ๆเมื่อกี้นั่งเทสอยู่อ๋อนี่เมื่อกี้ไอ้ที่กูเห็นใน5 วิเมื่อกี้คือ1 ชั่วโมงที่กูเสียไปกูเนี่ยพูดน้อยหน่อยนะที่กูเจ็บคอมากเลยว่ะโอเคตัวด่วนติดเจอไฟนัสติอย่าเดี๋ยวเพื่อนกูเสียการเสียงาน มันเจ็บเพราะว่าตะโกนภาคอะไรนะมันเจ็บเพราะว่าตะโกนภาคget his position back in that lane ASAP as Impact ready to crash another one here in the top side. Rux is alone underneath the tier 1 in bottom. But Upset's trying to make his way back here. Vulcan, Cowley, and Inspired are going to be moving as a unit of 3 towards the Fnatic support. But a nice use of the Zenith Blade to bring him back underneath. As Evil Genius gets their jungler away. Jojo's coming in looking for it. Q1, Q2 both going to miss. เรามาดูเคลลินวางแถบดิ Upset are fine for now. Inspired at 200 HP. Jojo looking to go in again. Rux still walking away. Okay, Fnatic escapes, but it's still massive amounts of minions lost and a lot of extra golden turret plates to the EG bot. Overall, a decent play for EG. I think they really wanted to get them pinned up under that turret and get that double kill there. Feels like a bit of a missed opportunity, but still in a good position. The fact that Impact is winning the top side. One, I'm going to keep moving on. Winning top side, bot lane's winning. You got double winning side lanes. A lot of pressure on Fnatic. I don't know what just happened on my screen. We're moving on. But that actually might be a point of attack for Fnatic because out of nowhere คือรักแฟดเหรอคือกูไม่ทันได้มองรักแฟดล็อกโง่ๆเลยไม่โดนเดินกลับแบบชูนิ้วโป้งเขินๆด้วย to the mid lane instead of TPing down towards the bot side. We see a lot of teams having to TP down bot in this meta because you just combine a wave push and go for these dives. Fnatic did not for that. แล้วกูฟังเสียงในสตรีมไอซันยังฮาเลย And really good showing for Rux and Upset. The fact ตอนมึงฮาว้าวใครทำเหี้ยอะไรมันเล่นเหี้ยอะไรเมื่อกี้ NA แฟดเดี๋ยวถ้าเกิดไม่แฟดเดี๋ยวโดนนะ He save flash for next world มาเลยมีมนี้อ๋อมันชอบแซวกันเนาะมันชอบแซวกันไอ้พวกแบบว่ากำลังจะแพ้ตาสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไม่ชนะตกรอบแล้วแม่งก็ไม่ยอมกดแฟดหนีแล้วก็แพ้เกมแล้วก็จะมีคนแคปมาลง Facebook แล้วก็มีพิมพ์เทคโง่ๆ He save flash for next world เก็บแฟดไว้เล่นปีหน้าของจริงเลย Jojo a level behind here compared to Humanoid, not an entire level of course, but Humanoid just having that extra little bit of an EXP lead. He's going to force Jojo away. Jojo having no TP to get back here. Razor's got control over this top side river, so he should be able to secure the crab. เป็นมีมที่เขาชอบล้อกันในเวิร์ distract these minions here a little bit longer. Impact once gets the wave shoved up. Inspired is here, but there is no level 6 on either jungler. Yeah, really good wave management from both solo laners of Fnatic currently. You can see Humanoid gets the push in against Jojo, and Wunder knowing that they don't have intel on the enemy jungler like Inspired right now, actually just sets up the freeze in his lane right here. So even though Inspired is up here, the only way he'll find the gang ว่าจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์เยอะนะทุกคนเจ็บเพราะนั่งเจ็บคอพอกินน้ำเปล่าแล้วไม่เจ็บคอชัดเจนเลยตอนแรกกินน้ำหวานเราต้องกินอะไรพวกน้ำหวานน้ำอัดลมมันหลอกคอเว้ยบางทีมันทำให้คอเหมือนแบบลื่นขึ้นแต่แม่งมันเป็นการหลอกว่าแบบจริงๆมึงเจ็บอยู่แต่มึงไม่เจ็บอะไรเงี้ย Vulcan had to cover mid, which relieved the pressure in the bot lane as well. You just saw that kind of freeze that Wunder has on the top side while still getting chunked onto Impact. They have done a really good job of Golden coming back. ที่ฟอของเคลินแต่มันคืออาเคนวะกูจำไม่ได้เลยอันนี้น่าจะอาเคนเพ เพ ราะว่าเคลินธรรมดามันน่าจะมีหมวกไว้
ภาพ Alrighty. แต่ That's ไม่ what I ได้ like ว่า to เกม hear. ธรรม We'll ดา see สี if สด anybody moves แค่ their way สี down มัน there. สี As we do have Inspired and Oh. Razork โอเค hanging around the นี่ mid เม lane. นเคสลินตอบเองนะ For นี่ both junglers. But actually, this could be curious, เออ though, because each ไอเรื่องยา actually ฉีด have a คอ bot lane นี่ก็ to มี shove in. มี So if you shove in your bot lane right now, มีหลายคน Vulcan on a บอกให้ reset, ให้ใช้อยู่ you แต่ have that ผม first แม่ง rotation เกลียดรสชาติยาฉีดคอมากเลย Maybe you force a ไอ้นี่เหรอ skirmish คา that โม actually ไม favors you อะไร guys, เนี่ยเหรอ especially ใช่ไหม because เอ้ยไม่ Humanoid ใช่อะไรวะ continues to คา have มิ that โล push. ซาน So leveraging มัน the มัน fact มัน that ฉีด you've คอ got แล้วมันช่วยได้จริง something แต่ to แม่ง go ร for, ส but it ชาติ looks อย่าง like เฮีย they're เลย just gonna continue to จริงเหร try อ and กูว่ามันอร่อยมาก get by โอ้โห chunking มึง down ฉีดแดกเลย units. วะล่ะ While on the top side as well, even Wunder is แป๊บนึง forced to recall. เอาขยะไปทิ้ง เชื่อมันชื่ออะไรนะลาซอกเหรอ Inspired มัน finds a เล่น quick ดุ start ลา to ซอก Humanoid, ลาซอก but now he's gotta be เอ้ยป่า careful. คนนี้โคตร Razork โคตรเก่งเลยนะเว้ย punished แม่งเล่นดุมากอ่ะแม่งเป็นป่าเอกสิทธิ์เพลย์เว้ย Jojo มันชอบเล่นพวกไอ้ลีซินจาวันอ่ะ to get to the minions. เล่นดุ The ๆอ่ะ ulti from Humanoid. Evil geniuses, they end up เหี้ย taking a big ทำไม chunk of มัน damage มึ here น with หมด the แล้ว mid เนี่ยไอ้ laner เหี้ยแต่ละเพล Jojo. ย์ที่มัน Oh เกิด my ขึ้น god, เมื่อกี้ Humanoid, I was มัน worried เกิดอะไร about the โง่ๆขึ้นเย victory. อะ He มาก said, "Please don't Chovy get me." It's โอ้แล้วมึงกด absolute อันติทำไม black อ้า hole อิน in ปาย lane. what are you impact what are you doing Impact getting his ult forced? I don't think it was a force. as เขาไม่อยาก they ใช้ไว้กดเกมได้ thought. It was human gonna fuck go in on Razork there, but it didn't happen. เหมือนผมเคยเห็นชื่อเลยเฮ้ยอุ้ยโอ้เฟิร์สบัตว่ะอัพเซตแม่งเข้าพร้อมไอ้ซับไอ้เรียวหน้ามันเปิดดีอยู่ อ้าวแล้ว EG กำลังจะแพ้ฟนาติก EG กำลังจะแพ้ฟนาติกที่ทีมมาไม่ครบเพราะว่าขาดซัพพอร์ตที่ติดโควิดเหรอ Nicely done, but EG ยังไงประวัติศาสตร์เลยนะเฮียทีมไม่ครบเลยยังเสือกแพ้เนี่ย Inspired does not have an ultimate. Impact does not have an ultimate. So Fnatic อันนี้คือ can ทีม take the ไทย Herald and get away. Really Fnatic nice play support from ติดโควิด Fnatic, just really stopping the bleeding in อ๋อ all ซับ lanes. นี่ That คือสำรองเหรอ flash lost by Vulcan จาก that ทีม allowed อะไรวะทีม Goldberg รอง came ทีมรอง back up. They get that kill that slows the Oh. bot lane push down. You also get the Herald. Yeah, It's an Leo, interesting EG. development of what's going to ถ้า happen คุณ with ไม่ได้ Caitlyn. ต้น Do you เก start มแล้ว moving ก็ for the Herald or you just keep your pressure bot? They Really? chose to keep the pressure bot, but they still got engaged on. การ And ทีม it แชม feels เปี้ยน bad อย่างนี้ when มัน you จะ play, ยาก if you เอา ever นะ play the Lux in this matchup as well, knowing if you don't have that summon spell, Leona is just unbearable to play against. Like, you leverage the fact that you have early pressure in the lane, but know when you hit level 6, can never be in center flip range, or else you just will get blown out. แต่คือมิดฟาจูน Really, ตัว really ที่ nice มันเป็น stuff เม being ตา able ไอ้ to สัต not ว์ไม่ only มี get แค่ดา that เม kill, จอะ but อัดไป force the 3 flash ส out of กิลนั่น Cowrie อะ as well. And it's เปิ all ด about แท็บ maintaining the threat ฟอร์จูนมันดาเมจเยอะมึงต้องเอาตัวเอนเกจมาแล้วกดยับช่วงต้นเว้ยเพราะมันเก่งช่วงต้นเกมอ่ะ able to all in this incredibly oppressive poke lane that does still have about a 25 แค่โดนไอ้ชิงคีปมันก็ But the lane สา is หัส still gonna นะ go, like, you're still shoving in with a lot. ชิงคีปติดคีนี่ยิ่งหนักเลย They are getting access to the ก็นั่นแหละหมายถึงแบบชิงคีปติดคีคือแม่งโอ้โหโคตรแรง คือเล่นล่างคู่นี้มันกดได้นะแต่แบบประเด็นมันคือ You don't lose มันโดนจับ the ตัว game หนึ่ง outright, ปุ๊บ but มัน you do have that มันแทบจะ pickup in ตายเลย tempo, which can slow เอ things อ down, because ideally ประเด็นคือล็อกมันล็อกไม่โดนเนี่ยวัน ใน นี้ ในสกิมเขาเล่นนี่กันนะไฮเมอร์กับแอชไฮเมอร์แอชแก้คิลลินลักดันสู้เลยดันเก่งกว่าด้วย ก็จริงๆมันอารมณ์เดียวกับไอ้นี่มั้งตอนชิงที่ 3 LCK อะที่มัน was actually talking a bit about that. DK He said เจอ that it HT felt like bait, หยิบ and ใน I มือ say มา this because Odo กรณีเดียวกันแพ้ ตอนนั้นเอามากดเซรีไอ้เหี้ย ลาดคอร์สมีโพยไหมเดี๋ยวผมเปิด อ๋อยังไงนั่นแหละ เฮ้ยผมเปิดโพยไม่ได้เพราะผมกดเปิดโพยตอนนี้เนี่ยผมจะโดนยิงช่องเพราะว่า ที่มันเป็นยาสูบป่ะ เสียงไลน์มันจะออก ใช่ปะที่ยาสูบแม่งฟาร์มมาแล้วก็ไม่ได้ขึ้นสักที ใช่เพราะไม่มีคนเซตให้ไง especially into like shorter range ครั้งเดียวเขาไม่ได้ขึ้นอีกเลยตอนนั้น ไม่ใช่เคสลินดิไอ้ โอ้โห นี่ไง เชียร์เกมนั้น โอ้โหฟอร์จูนโอ้โหนี่ไงฟอร์จูนลีโอน่าไง Razork with every แม่งเลยรัก jungler's ขอบเคส favorite กู gank. Show up, shoot ปี your แล้ว ult เอา over ลู the นา wall, มา get กด that, ให้ you know, contribution ปีที่แล้วอะลูเชียนนามิอะหยิบมาเคาน์เตอร์มิสฟอร์จูนใช่ปะแล้วคนอะก็เอามิสฟอร์จูนลูลูไปเคาน์เตอร์ลูเชียนนามิอีกทีหนึ่ง Vulcan does have flash. Razork, do you throw EQ แย่ in? แล้ว ตอนนี้มันยังเก่งอยู่ว่าถ้าไอ้นางอินในตัวคิวเพราะมันติดไม่ติดจากสกิลอีแล้ว I อะ mean, you saw มัน the ก็ ulti ติด come มัน down, ก็ so you เก่ง know อยู่ he's แต่ว่ามึงก็ต้อง supposed ใช้ to สกิล work ของ around, นามิให้ but โดน no, 3 Razork ส doesn't กิล go ไง for it. ไม่ใช่ He'll คี just ย์ sit อย่างเดียว back. แล้วมันติดอะ Instead, let's take มึ a งก็ต้อง look กด at how W ให้โดนศั Fnatic ตรู found ต้องกด him คิวให้โดน again. ศัตรูต้องได้ออโต้ มันก็เบิร์ดช้าลงเยอะ เนี่ยป่าต้องมาเล่นกับฟอร์จูนถูกต้องเลย เกมที่แล้วแม่งหยิบฟอร์จูนมาแล้วป่าแม่งไปเดินตายห่าอยู่ท็อปเลนไอ้เหี้ย โอ้มันคือมันจะชนะแล้วอะเกมที่แล้วอะไอ้เหี้ยถ้ามันเล่นดีๆอีกหน่อยนึงมันก็ชนะแล้วแมไลออนน่ะ I don't know how you do that at this point because Fnatic should have, I think, the scaling advantage in a lot of ways. With the MF
already on Gale Force, completed 2 kills. She feels accelerated. Victor's very Wonder. strong. It does feel like a tough position for EG here. Yeah, but I mean, you gotta give props to the way that EG are identifying that game plan, though. Like, they had a lot of members down towards the bot side. They almost found 2 kills when Humanoid TP'd into the mid lane instead. And had that happen, Oh, no, it no. a whole different เรียน game. กี่โมงนะ But ขออีก this ที is ดิ reality, Jojo. ตื่นไปเรียน Having to flash away there. I feel like every Ngon timeทำไม we're panning to the mid lane, มึงนอน it's ทำไง Humanoid วะ taking control of the 1v1. มึงไปเลยดีกว่า มึงนอนชั่วโมงเดียวมึงก็ต้องมางงเงียอีกรอบ Razor tries to invade now against Inspired. Inspired's looking to set this one up. ไม่ได้ Razor ไม่ได้หนี gets low. Jojo แหลมไป eliminated. อันนี้เอกสิทธิ์เกิน Gets EG on the board. All right, overstepped by Razor puts EG กลายเป็นช่วง on เขา the ฟาร์ board. ม They find เอ้ that ยแต่ว่า shutdown kill pretty ได้ huge, ปาก getting the มาก red เลย buff เนี่ยยืน onto เก่าแบบ Diego ไม่ as เกรงใจ well. วันเดอร์เลย Maybe now Inspired can start finding a way to disrupt these lanes that are all turning in Fnatic's favor. Mid lane turret ไม่ drop. เมื่อกี้แบบเขาป้อม Mid มา lane turret วัน goes แดก down. All of it collapses before plates are removed, so it's such a huge amount of gold for Humanoid specifically there in the mid lane. You can see the count at the top of your screen. 480 more gold because they got twice as many plates. Here's how Razor got caught though. And you just think it's safe to go in here because Jojo got chunked out. He kind of expects them to just have backed away, and he thinks the Humanoid's going to be in a position to back him up. Unfortunately, that's Jojo's that's going to be there. Jojo's there first, but I think it was also a really heads-up play by Inspired to target that blast cone. He stuns up Razor so he can get to the other side of him and hit the blast cone. Because I'm sure Razor's thinking, well, if I'm in trouble, I'll just Graves dash to the other side of the blast cone and get out. So I think that was actually a really heads-up play by ก็ Inspired. That's our สบาย MVP right there. What do you mean? That's our MVP, my brother. Your MVP? You know, the meme image with the you made this, I made this. เคลลินเนี่ยแม่งเป็นตัวละครที่ The แปลกมาก only man to do it in both แม่งเก่งต้นเกม regions as Upset แล้วมันก็กากกลางเกมเว้ย plenty comfortable down แล้วไป here in เก่ง the ที bottom เล lane ทเกม now. เลย That 25 CS lead has largely คือ disappeared. เคิร์ฟแม่งแบบ Razor gonna take แหว่ง a ต little รง bit ก of ลาง damage อะ there from Vulcan's ulti, but considering EG's bottom lane are 0 เป็น and แครี่ 1 ตัวเดียว and ที่เป็นอย่าง 0 and งี้ 1, it's not too surprising when we look at the ทำ total ไมมันถึง gold. เป็นอย่างนั้น It's 3 หมายถึง Fnatic players top of the มัน tree. เป็นตัวละคร Also, with the ที่ fact that อะไร you have so much mid control. ตัวละครมันไม่ it does make สเกล it กับ harder ไอเท for ม your อะ bot lane to even push aggro the way it wants สิ่ง to. ที่ทำให้มันเก่ง If คือออโต้แอทแทก perma-shove, คือมันจะเก่ง with ด้วย mid ออ lane โต้ very แอทแทก broken, ล้วน with ๆไง Humanoid controlling mid คือ lane, ไอ it's เทม so difficult ชิ้น to ที่ want to get 3 that shove, อัน so นี้ you'll always ไอเทม have to ชิ้นที่ force 2 the 3 move 4 on ใน Jojo. เกมเนี้ยปกติจะเป็นไอเทมที่ออกมาเพื่อเฉพาะสถานการณ์ เช่น ไอเทมตีเร็ว ไอเทมเพิ่มระยะ RGA อะไรอย่างเงี้ย แล้วเคลลินอ่ะมันไม่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นเลยเว้ย เคลลินมันได้ประโยชน์จากแค่ดาเมจเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นที่จะบูสต์ดาเมจให้มันคือชิ้นที่ He will be able to 5 ชิ้น survive IE their impact. ชิ้น Spends ที่ a เป็นบัตร flash เทอร์สเตอร์ early. ชิ้นที่ทำให้ดาเมจมัน Not บึ้ getting ม anything ขึ้นมา but a bonus flash out of it, so those will be traded back and เค forth. ลลินมันก็เลยแม่งแหว่งตรงกลาง เพราะมันต้องไปออก เวลาที่เคลลินออกไอเทมตีเร็ว เคลลินไม่ตีแรงขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว ไม่มีประโยชน์กับเคลลินเลย นอกจากทำให้มันตีเร็วขึ้นแต่ว่าดาเมจไม่เพิ่ม They leverage their lane pressure. Well, actually, it was Opposite that got it. Either way, they steal away these camps. Then EG actually มันไปออกพวกนั้นเลยไม่ได้เหรอ So you have someone ออกได้แต่ว่ามันก็จะตีช้า หรือไม่ก็แบบมันออกได้แต่มันอาจจะเสียประโยชน์บางอย่างไปอะไรอย่างเงี้ย คนก็ต้องออกไอเทมตีเร็วอยู่ดี คนก็ต้องออก TA อยู่ดีไง คือที่ต้นเกมมันเก่งเพราะมันยิงไกลใช่ไหมแค่นั้น ใช่ เอง คือดาเมจทุกตัวเท่ากัน ในเกมนี้ช่วงต้นเกมดาเมจทุกตัวแทบจะเท่ากันเลย แต่ระยะยิงเคลลินมันอยู่ไกลมันเลยได้ยิงก่อน ส่วนใหญ่มันก็ได้ยิงก่อน1 นัด 2 นัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเก่ง In and out with the recall, man. Fnatic's lead is 4,000 gold. ทำไมถึงให้ฟนาติกมากกว่า EG It's good right now, Mark. ผมว่า EG มันไม่น่าสู้ฟนาติกได้อะถึงแม้ว่าฟนาติกแม่งจะอยู่ไม่ครบทีม You guys are เอ่ gonna อ interfere. ผมว่าอัพเซตมันเก่งนะ แล้วเมตานี้คือเมตาเลดเกมฮิวแมนนอยเป็นคนที่ฟาร์มเก่งมากฮิวแมนนอยแม่งอย่างกระเสกคีฟได้เล่นโอเดียน่าโคตรเก่ง เล่นวิเตอร์โคตรเก่งเลย แล้วมันน่าจะสามารถที่จะเอาชนะ NA ได้อะก็เลยให้ฟนาติกโดยที่แบบคู่ล่างไม่ต้องดีมากก็ได้คู่ล่างขอแค่ได้มาตรฐานก็พอไม่ต้องชนะ แต่ตอนนี้คู่ล่างมันชนะแล้วและฮิวแมนนอยมันกำลังโอเวอร์ฟาร์ม Like they're really gonna contest it at เลด all. เกมก็ดูทรงน่าจะมาดีกว่า Jojo is recalling. I think yes, TPing could join in, but not แค่ the มอ case. แชมเปี้ยนนะ And for Fnatic, you know, they were the super team that came together. I felt like a lot of people were disappointed Don't with say their that play. word. Yeah, Super team, super team. Yeah, Crazy, man. never- It's a bad never word here. constructed. แต่เลดเกมฟอร์จูนมันยิงเคลลิน But I will ไม่ถึง say, นะ they did seem to start peaking ถ้าเคลลิน at the โพ right ซิชั่น time ดี from the จัดๆก็แบกได้ disappointing first, เลด regular เกม season อะ finish. And while third is obviously not So, what they wanted, that damage- lower bracket damage run นี่ started to ต่าง show กันมาก signs เลย of life of how good this team could be. อื And ม I feel ใช่ like ดาเมจต่างกันมาก if you're peaking แต่ at ที่ดาเมจ Worlds, ท้าย that เก is มอะ probably the time to do it. You can erase a lot of bad ถ้า history เกิ of ด how พลาด your เล่น year ท้าย went หนึ่ if งก็ you're able แพ้ to have มั้ a ง good showing at the most important tournament. I mean, Absolutely. We've seen it before so many times as well from the teams that would. I mean, EDG is one example as well, of course, where it's just like, well, who's really going to count them on? And all of a sudden they're in finals and they reverse, not reverse sweep, but take down one as well. So
เดี๋ยวจบคู่นี้แจกไอเทมโค้ดอันหนึ่งแล้วกันทยอยแจกไปแต่อาจจะไม่ได้แจกทุกวันนะโค้ดมันมีจำกัดแต่เดี๋ยวจบคู่นี้แจกไปก่อนอันหนึ่งเผื่อต้องแบบว่าลงสตรีมไวเข้าไปเรียนอะไรอย่างงี้ มันบิดคนดูอ่ะ ไอ้เหี้ยเรื่องเรียนมันไม่ได้ดิถ้าเรื่องอื่นนะบิดดูหนังไปแล้วนี่ไง And this is where it's just so difficult for EG because just going back all the way to draft with the game plan they had and how you executed, you are so reliant on being the one ahead, and even more so reliant on being the team that picks up the arrow so you can actually move your bot lane around. And then moving it in further, you just don't have that much team fight prowess with your. ตอนนี้คือลิฟต์ตัว2มันบัฟอะไรมาบ้างแบบตั้งแต่แพทกี่แพทที่แล้ววะที่มันปรับลิฟต์ขึ้นมาให้มันเก่งขึ้นเพิ่มอะไรบ้างนะ กูจำได้แค่เลือดเยอะอันอื่นจำไม่ได้ละ Eclipse Wonder, he gets that shield, gets some healing with his Qs, he can drain โอ้โหนี่ไงฟานาติกบูสแต่ว่า EG ใช้นะต้องเอาไปใส่ไหนเดี๋ยวไอเทมโค้ดเอาไปใส่ในเกมนะโค้ดกับของแจกกรีน่าให้มาครับกดได้คนเดียวครับผมใครไวใครได้นะเดี๋ยวแปะลงไปในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวแบบอยู่ๆแปะเลยนะผมจะไม่แบบว่าไม่พูดอะไรเดี๋ยวอยู่ดีโยนเลย When you have the gold disadvantage going into fight objectives, you need to be creative and find pathways to get back into the game. So credit to Jojo Pinning Inspired that finding. เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนดูมันเยอะมากๆอ่ะผมจะไปเอาไปถ่ายไอเทมโค้ดกรีน่ามาเพิ่มน่าจะขอเพิ่มได้น่าจะขอเพิ่มได้มึงเห็นป่ะแม่งฟาร์มเก่งขนาดไหนแม่ง183 CS ใน19 นาทีฟอร์จูนแม่ง200ละสุ่มโดเฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มชื่อใน YouTube ยังไงวะแต่เดี๋ยวมันจะมีฟิกเกอร์ด้วยนะทุกคนน่าจะเห็นในไม่แน่ใจเห็นในเพจผมยังผมโพสต์ลงไปแล้วมันมีฟิกเกอร์ลูเชียนเซน่าอันนั้นน่ะคือคนชนะมันได้2ตัวเลยนะมันเป็นตัวคู่กันลูเชียนเซน่าเดี๋ยวจะเอาไว้แจกวันหลังๆประมาณแบบรอบลึกๆแล้วอะรอบรองรอบชิงอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นกิจกรรมหน้าเพจก็คิดว่าอาจจะแจกนะแต่อันนี้คือไม่ได้การีน่าไม่ได้ให้มานะแต่ว่าแบบแจกเองคือของตัวเองแจกเองโอ้โหOEG โอ้ยังไม่จ่ายทุกอันติเลยสัตว์แค่นี้ก็เห็นความต่างของดาเมจแล้วไอ้เหี้ย โอ้พอจูมันออกบัตรเทิร์ดไวด้วยมันทำให้เล่นง่ายแล้วบัตรเทิร์ดบวกเกลฟอร์ดอ่ะมึงจะเบิร์ดดาเมจฟอร์จูนยังไงให้ตายวะมาแล้วเกลฟอร์ดฟอร์จูนเพิ่งเห็นมันเอามาหนีนี่ไหมหนีเคทลินหนีรักเข้าถึงเคทลินง่ายขึ้นด้วยมันได้วิ่งเร็วเกลฟอร์ดไม่ได้บัฟเหมือนแต่ว่าเวลากดใช้แล้วมันวิ่งเร็วขึ้นเหมือนล็อกเก็ตเบลป่าวะไม่แต่ว่ามันมีมิติพาสซีฟเป็นวิ่งเร็วอ๋อคือมันได้วิ่งเร็วจากพาสซีฟอยู่แล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ชิ้นละเปอร์เซ็นต์โอเค Hey, it's 3 kills for Upset and 3 assists for Rux. It looks like the substitute support situation isn't too bad here for Fnatic. ไอ้คำถามว่าทำไมแครี่ต้องออกไอเทมตีเร็วอ่ะคือจริงๆตีเร็วมันเป็นส่วนหนึ่งแหละหลักๆที่ต้องออกไอเทมตีเร็วเพราะว่า move speed เกมเนี้ย CU ไอเทมที่ขึ้นด้วย CU ทุกชิ้นในเกมให้ move speed 7%ไอ้ 7% เนี่ยแม่งสำคัญกับแครี่มากเพราะแม่งคือ 7% ที่ทำให้มันวิ่งแล้วถอยได้ยิงแล้วถอยอ่ะยิงถอยถ้าไม่มี 7% ตรงนั้นนะมันไขไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ามูฟสปีดของตัวละครที่ไล่มันจะตามทันอย่างนึงเนี่ยสำคัญสุดเลยของที่เร็วมันมีคีไม่แต่คีมันยังได้จาก IE จากบัตรเทิร์ดเนี่ยไอเทมที่กบจุดอ่อนตรงนั้นได้คือเกลฟอร์ดเพราะเกลฟอร์ดให้เปอร์เซ็นต์วิ่งเร็วมันทำให้มึงสามารถที่จะรัดไอเทมตีไหวได้ฟอร์จูนมันเลยไม่ออกไอเทมตีไหวไงแล้วชิ้นต่อไปมันจะเป็น IE ไว้ฟอร์จูนมันจะไม่ออกไอเทมตีเร็ว
getting that head-to-head advantage over him, taking the 1-0 here โอ้ on แต่ day ออก 1. นี้ต้องรวยวะเนี่ยแม่งชิ้นละ3,000 3,400 วะ Yeah, the ไม่รู้เกมมันอะคือตอนนี้เกมมันขาดอะนะ The concern is also not just your own group, but Group B, how stacked that is. มันโดนล็อกป้อมไป4ป้อมแล้วพื้นที่เล่นแทบไม่มีมังกรโดนคุมแล้วเลนทุกเลนก็ไม่ชนะมีเสมอตัวก็ท็อปเลนแต่ท็อปเลนเอท็อกมันของดูของครับท็อปเลนแม่งนี่2 ชิ้นละ ตังนำอีกเท่าไหร่อะ เอทอกแล้วนี่คลิปอีกแล้ว Oh boy, my friends. Meta. Oh boy, มันตายแล้วเหรอ indeed. วะไอ้ Geniuses are not มัน looking ตายไปแล้วเหรอ so เอท็อก hot. คอลิงเกอร์เนี่ย 23.5 ไม่ตายหรอกแต่ว่าอีคิปมันแรงกว่า 6,000 gold down, one Drake อีคิปมัน behind Fnatic, อึดพอ who กัน have อะ honestly จะ just แรง been กว่า playing some awesome เยอะ League เล of ย Legends here so far. Wonder's feeling comfortable there in that side lane matchup. You can see he's already got his second item completed with the Black Cleaver, Gore Drinker plus Umbral Glaive for Razork. โอ้โห Everything รักซัพ seems พ to อร์ต be going Fnatic's way. Yeah, and I feel like how let's say bold is Fnatic really in terms of elevating their lead? Because quite often, once again, they'll try and look for invades. โอ้ Might ดู not ดิ have ความ to. ต่างกันนะเขา Oh boy, Inspired could be in Oh, a pretty precarious le- situation oh, here. Yes, he เออ is. จริงว่ะ Now we got even more โอ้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  problems. เหี้ย Time. เหี้ยนั่งดู Razork โอ้ another, NA โอ้ and that's โอ้ gonna just be an easy ไอ้เหี้ยนั่งดูคู่ต่อไปเลยได้ไหมอะ And I was talking about how นี่ they คือ don't ฟา need นา to ติก look for a ทีมไม่ potential ครบนะฮะ invade. เฮลิแซงยังไม่ได้ลงนะเว้ย Usually that's the point of contention you could go for, but Inspired and the rest of EG just walking into the river, Minor but it's just Legion. not their territory any longer. NA เท่ากับ Giving them the Minor kills, Legion. and in essence also giving them the Baron. Had his ult and flash available. That's why I think Inspired felt safe to kind of walk into that river, but just too much damage came out too quickly. The CC as well for Fnatic gets that pick off. No jungler, easy Baron, looking super clean for Fnatic this game. And I mean, Razork just pops the sweep, but sees him coming in. ไม่ And พลาด if ตรง you เลนล่างอะ don't start the จริงๆเลย ultimates, the flashes แค่ at this ช็อต point นั้ in น time. ช็อต เล เดีย น ว ล่างแม่งโดน And dominate then I อะ think it's really good presence of mind from ปีหน้า Razork. NA เหลือ2ซีดพอปะ The EG bot lane to get another pick, burn a few เหี้ย summons. มา but 2 ทีม now พอแล้ว Valkyrie getting out เอา that เพิ่มให้ใคร clear, อะ so still เอาให้ looking รัสเซีย super ไป good เหี้ย for เอา Fnatic. รัสเซียกลับมา EG แข่ง slowly but surely EU gaining 4 grasp ซีด of เท่า the เดิม game. Alrighty, if it was bad before, it is hellacious now. About 9,000 gold is Fnatic's แอต lead. ติกไหม Mark, are we in a spot เอา where ให้ we ไทยดีกว่า can even come back through without a major throw from Fnatic, or is this going to ไอ้เหี้ยมันทีพีหนี ทีพีหนีใคร ทีพีหนีวิกเตอร์ ไปเล่น โอ้โห look away, North American fans? Ơi. Just turn your heads a different I've never direction. seen a teleport Có be trong chơi responded lên with a khuôn. teleport like that. NA near airport ปะล่ะ It was a bold choice because บินกลับไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยอยู่บ้าน NA โอ้คาบ้านโอ้ complete. So you going Oh, second, Kaban. he's always going to show up first. Oh, And both yeah. members that have teleport have a way to interrupt you. Exactly. So very bold decision. We'll see how it works out. ชอบคอมเมนต์ด้วยที่เรานั่งรอมาชั่วโมงครึ่งเพื่อแมตช์อย่างนี้เหรอวะ นั่งรอชั่วโมงครึ่งนั่งดูเกมแบบว่าอย่างเหี้ย ตอนแรกคุณนึกว่าคุณเนี่ยจะตึงสุดในทีม ไม่ตึงสุดไอ้นี่ดิตึงสุด DRX ING คู่ท้าย They're just completely taking over the map. อ๋อ Before the อัน river นั้น was ก็ตึง dangerous territory อันนั้นตึงกว่านี่หว่า Their own jungle is just not theirs when Fnatic get out. อยากเห็นลาวอะ But now Impact แล้วก็คู่หน้าไงลาวกับบิยอน กูน่าเป็นเรียนแล้ว นั่ง MRT เรามาที่บน MRT ดิ เอ้ยเดี๋ยวเล่นกี่โมงวะ Couldn't even half เรียนอะไรอะ Wonder ไม่ได้เรียน or อ้าวพรุ่งนี้ไม่ Razork เรียน พรุ่งนี้ไม่เรียนอาทิตย์เลยมาสอบวันเดียววันจันทร์ going in on them. ได้สอบอีกที They ที่หน้า didn't commit too many ultimates. It was ดี basically ว่ะ ตอนแรก impact and ตอนแรกว่าจะอ่านหนังสือแม่งเอ้ยกดมาดู YouTube ไงไอ้กดมาดู Facebook แล้วก็เห็นของมึง เรียบร้อยเลย difficult in straight front to back team fights to try and kill these somewhat tanky members of Fnatic. Okay, bullet time just to zone the EG players away there from the วันนี้ turret. ทีมนักเวท Make คุณ sure ยอม that their หายเล attention ย is focused มัน squarely เล่นไม่ได้ there อะ as Razork takes sole point to the side NA of near Fnatic. airport One is more known Drake and as the fastest legion to arrive at the airport since they gave up on the LLU championship they are investing in speed run ไอ้เหี้ย NA airport speed run พร้อมกลับบ้าน And that's the thing right now, having that Leon ultimate is at least something to look for, but even then เลตันเวโก้แม่งเลือกตัวเอาฮา
being intelligent, playing on ตัวที่เคาน์เตอร์เกมคือลีดเดอร์ลีไม่เล่นลีดเดอร์ลีวะ You move the rest of the members down, but you keep the pressure going. หมายวะมันอีเมลเหรอหรือไง มันกระทืบเกมต้นเกมได้ โอ้โหมึงเห็นมันออโต้เด้งเลื่อนป่ะเอ็นท็อกมึงเห็นมันเด้งเลื่อนป่ะไอ้เหี้ย Cowrie barely gets away. He'll survive with 200 HP, but Fnatic will use this momentum to take mid inhibitor, bot inhibitor, and most of what's นี่คุณกำลังโดนซัพพอร์ตทีม Fnatic ตัว looking ทำรอง so ของ good ฟา in นา their ติก first ยาว game. It เลย was a very dramatic, บ้าไป tumultuous week เรา for เล่นปะ Fnatic fans. You saw, I feel like every single day, หลายคนอันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกตอนเล่น Reddit หลัก page, ซับ you เล know, ย just Fnatic roster update. Who's gonna make it? Who's not gonna make it? มันอารม Everyone ณ์นั้น talking อะ about how they always ไอ้เหี้ยไม่ยังไม่ได้ชิ้นแรก but แข่งมาครึ่งชั่วโมง รักไม่ยังไม่ได้มิติไอเทมเลยอะ on the way soon. They have to be feeling a big sigh of relief. It's just like, what about Hilly saying? Are you the best player in the คือ team? ในเกมเนี่ยมันไปแย่งแค ความ รี่ฟาร์ม ความ ไม่ได้ ความเหี้ยมันคืออะไรรู้ปะ Evil นะเว้ย EG last pick เลเนตันไปเจอ A-Talk first pick เลเอท็อกแม่งหยิบตั้งแต่เอท็อกแม่งหยิบตั้งแต่ตัวแรกอะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเอาเลนเนี่ยมึงก็หยิบไปเลยพิกสองอะมึงหยิบลัดพิกสองหอกอะไรมึงอยู่ฝั่งแดงแม่โอ้ ไม่อันเนี้ยสงสัยเป็นแบบแชทไว้แชททีมไอ้เฮียมึงมั่นใจในเน็กปะ 5 digits behind. We'll just leave it โอ้โห that way. ยิงไม่เข้าเลย Fnatic, they don't even need the แล้ว ban. อัน They're ตี gonna โดน push สาม this ตัว up. They know แม่ they ง have ไม่เป็นที่ pressure อะไรเลย elsewhere. เลือดเอท็อกมันเต็ม Running เล with ย inspired on EG's side, Oh. but it doesn't matter. It's too อันนี้คือแม่ง bloody. And อันนี้คือทีม EG นี่อะไรครับ upset. Event Go เหรอ Get อยู่แรงโก full. This game's over. First fight Oh, between ครึ่ง EU ชั่วโมง and NA ไอ้เหี้ยกูนั่งรอ goes ไม่ใช่ away. ครึ่งชั่วโมง Fnatic ชั่วโมงครึ่งกันแม่ ไม่ใช่ชั่วโมงไม่ใช่ชั่วโมงหรอกชั่วโมงเกือบชั่วโมง That wasn't a fight. That was an absolute beatdown. Fnatic. They answered the pressure in the bottom. โอ้แพ้เก้าอี้โอ้ Humanoid เหี้ย constantly had แพ้เก้าอี้ Jojo in คาบ้าน They แพ้ got เก้า the อี้ angles. They found the plays. They worked together. And Rux showed up like he จะ was เบื่อ ready ใคร to ดี go วะ from จบเกม moment ไม่ได้เก้าอี้ one. Awesome game from them. I appreciate it, gentlemen. It was good sport. It was a good game as well, specifically the early game.